กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในกระท่อมหลังน้อยในป่ามีแม่แพะและลูกๆอาศัยอยู่อย่างมีความสุขลูกแพะตัวน้อยน่ารักมากพวกมันดูเหมือนของเล่นแม่แพะเหมือนกับแม่ทั่วไปก็รักลูกแพะเป็นอย่างมากเธอปกป้องพวกเขาจากสัตว์ป่าทั้งหลายวันหนึ่งก่อนที่เธอจะออกไปหาอาหารในป่าเธอเรียกลูกๆมาใกล้ๆและพูดขึ้นลูกๆที่รักแม่จะเข้าไปในป่าอย่าเปิดประตูไว้ใครล่ะถ้าเจ้าหมาป่าเข้ามาได้มันกินพวกเราหมดแน่มันเจ้าเล่ห์มากนะมันจะปลอมตัวมาในรูปแบบต่างๆเพื่อมาหลอกลูกแล้วเราจะรู้ว่าเป็นเขาได้ยังไงหมาป่ามีเสียงห้าวและแม่มีลูกและมีเสียงหวานเจ้าจะจำเขาได้จากเสียงที่ต่ำและห้าวทันทีขณะที่เธอกำลังจะจากไปเธอก็นึกขึ้นได้เธอจึงหันไปยังลูกแพะอ้ออีกอย่างนะเท้าหมาป่าเป็นสีดำและเท้าแม่สีขาวเจ้าจะจำเขาได้จากเท้าเช่นกันไม่ต้องห่วงครับแม่เราปกป้องตัวเองได้แม่ไว้ใจเราได้เลยแม่แพะจุ่มพิษลูกแพะทีละตัวและเข้าไปในป่าเจ้าหมาป่าเฝ้ามองจากไกลๆเมื่อมันเห็นว่าแม่แพะกำลังจะออกไปแล้วมันจึงรอสักพักแล้วมันจึงมาถึงหน้ากระท่อมและเคาะประตูใครน่ะเปิดประตูลูกน้อยแม่มาถึงแล้วแม่เอาอาหารอร่อยๆมาด้วยแต่ลูกแพะจำเสียงห้าวของหมาป่าได้ทันทีพวกเขาตะโกนออกไปทั้งที่ยังไม่ได้เปิดประตูแกไม่ใช่แม่เราเสียงของแม่ทั้งหวานและไพเราะกว่านี้แกคือหมาป่าหลอกเราไม่ได้หรอกหมาป่าโกรธมากเพราะหลอกลูกแพะไม่สำเร็จมันจึงไปที่ร้านเพื่อซื้อช็อกก้อนใหญ่และกินเข้าไปตอนนี้เสียงมันฟังดูนุ่มขึ้นเยอะมันกลับไปที่กระท่อมและเคาะประตูอีกครั้งคราวนี้หมาป่าเริ่มพูดด้วยเสียงนุ่มลูกน้อยเปิดประตูเร็วนี่แม่เองแม่เอาอาหารจากป่ามาให้แล้วเมื่อได้ยินเสียงนุ่มของหมาป่าลูกแพะก็คิดว่าเป็นแม่ตนจริงๆแต่ในขณะที่เขากำลังจะเปิดประตูลูกแพะตัวหนึ่งก็ตะโกนขึ้นเดี๋ยวดูเท้าข้างใต้ประตูก่อนแน่นอนว่าเมื่อลูกแพะดูจากใต้ประตูพวกเขาก็เห็นเท้าสีดำของหมาป่าพวกเขาจึงตะโกนอีกครั้งโดยที่ไม่เปิดประตูเราไม่เปิดประตูให้แกหรอกเท้าของแม่ไม่ใช่สีดำเท้าแม่สีขาวแกคือหมาป่าด้วยความโมโหจัดหมาป่ากลับไปคราวนี้มันไปที่ร้านขนมปังเมื่อคนอบขนมปังเห็นหมาป่าก็ประหลาดใจมากฉันเป็นมังสวิรัติแล้วดังนั้นฉันจะกินแต่ขนมปังอย่างเดียวฉันขอแป้งหน่อยได้ไหมหมาป่าออกมาจากร้านขนมปังพร้อมกับถุงแป้งเล็กๆเมื่อมันเข้าใกล้กระท่อมมันเปิดถุงและเทแป้งใส่เท้าตอนนี้เท้ามันก็เป็นสีขาวโพลนหมาป่าเจ้าเล่ห์เคาะประตูเป็นครั้งที่3ลูกน้อยเปิดประตูให้แม่หน่อยแม่เอาอาหารมาให้พวกเจ้าจากในป่าแล้วเอาเท้าให้เราดูก่อนจะได้รู้ว่าใช่แม่ของเราหมาป่าเอาเท้าที่เต็มไปด้วยแป้งให้ดูเมื่อลูกแพะเห็นเท้าสีขาวก็เชื่อว่าเป็นแม่ของตัวเองและเปิดประตูแล้วพวกเขาเห็นอะไรนะหรอหมาป่ายืนจังก้าอยู่หน้าเขาเหล่าลูกแพะไม่รู้ว่าควรทำอะไรดีพวกเขาเริ่มวิ่งพล่านและตะโกนร้องช่วยด้วยเสียเวลาเปล่าจะจับกินให้หมดทุกตัวเลยลูกแพะตัวที่1เข้าไปซ่อนในใต้โต๊ะทำงานตัวที่2อยู่ในเตียงตัวที่3เข้าไปในปล่องไฟตัวที่4อยู่ในครัวตัวที่5เข้าไปในตู้เสื้อผ้าตัวที่6ซ่อนหลังผ้าม่านและตัวที่7เข้าไปในนาฬิกาขนาดใหญ่ตรงผนังแต่หมาป่าเจ้าเล่ห์นั้นไวมากแล้วเขาก็จับลูกแพะได้ทีละตัวจากทุกที่มานี่อย่าหนีนะข้าจะจับให้หมดเลยบอกให้หยุด
ลูกแพะตัวเดียวที่เขาหาไม่เจอคือตัวที่ซ่อนอยู่ในนาฬิกาเขาอิ่มแล้วจึงล้มเลิกการตามหาและกลับไปมีสวนขนาดใหญ่ห่างจากกระท่อมไประยะหนึ่งเจ้าหมาป่าล้มตัวลงนอนและพลอยหลับไปกรนดังสนั่นหลังจากนั้นไม่นานแม่แพะก็กลับบ้านมาเมื่อเธอเห็นว่าประตูเปิดเธอก็รู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นและเริ่มกรีดร้องพ่อลูกของฉันเมื่อเธอเข้ามาในบ้านเธอก็ตกใจมากโต๊ะและเก้าอี้กลับหัวกลับหางผ้าม่านโดนฉีกขาดเตียงก็ยุ่งเหยิงหมอนและผ้าปูที่นอนกองอยู่กับพื้นแม่แพะมองหาลูกๆของเธอแต่ก็ไม่พบเลยเธอเริ่มตะโกนเรียกชื่อของเขาทีละตัวแต่ไม่มีใครตอบในที่สุดก็ถึงเวลาเรียกชื่อสุดท้ายตอนนั้นเองที่เธอได้ยินเสียงแหลมๆผมอยู่ในนาฬิกาเรือนยักษ์นี่แม่แม่แพะรีบวิ่งไปที่นาฬิกาและเอาลูกออกมาแม่แพะกับลูกกอดกันลูกแพะจึงเริ่มเล่าเรื่องทั้งน้ำตาหมาป่าปลอมตัวเข้ามาแล้วเราคิดว่าเป็นแม่เลยเปิดประตูหมาป่ากินพี่น้องของผมหมดเลยโอ้ลูกแม่แพะเศร้าใจเป็นอย่างมากเธอร้องไห้กร่ำครวญถึงลูกๆเมื่อเหลือลูกอยู่ตัวเดียวเธอเดินออกไปและมุ่งหน้าไปยังสวนหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เห็นหมาป่ากำลังหลับอยู่ใต้ต้นไม้มันกรนเสียงดังมากจนกิ่งไม้บนต้นไม้ถึงกับสั่นแม่แพะดูหมาป่าอยู่สักพักเธอเห็นว่าข้างในท้องของมันมีบางสิ่งบางอย่างขยับอยู่โอ้พระเจ้าเป็นไปได้หรือเนี่ยที่ลูกฉันยังอยู่ในท้องแล้วยังมีชีวิตอยู่เธอมีแผนเธอหันไปหาลูกวิ่งกลับบ้านแล้วไปเอาเข็มได้และกรรไกรมาให้แม่เมื่อลูกน้อยวิ่งกลับบ้านไปแม่แพะก็เก็บหินมาจากพื้น6 ก้อนหลังจากนั้นแพะตัวน้อยกลับมาพร้อมกับเข็มได้และกรรไกรแม่แพะเปิดพุงเจ้าหมาป่าด้วยกรรไกรเธอเห็นลูกตัวหนึ่งในทันทีและที่เหลือก็ค่อยๆโผล่ออกมาทีละตัวพวกเขายังสมบูรณ์ดีแม่แพะอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยความสุขที่ถาโถมเข้ามาลูกแพะทั้งหมดกอดแม่ด้วยความดีใจแม่จ๋าเรารักแม่จ๋าเรารักแม่แม่จ๋าเรารักแม่แม่จ๋าเรารักแม่พวกเขามีความสุขมากลูกแม่ปลอดภัยแล้วนะแม่แพะนำหินที่เก็บได้ค่อยๆใส่ลงไปในท้องหมาป่าและเธอก็เย็บท้องปิดด้วยเข็มและได้หมาป่าหลับลึกมากจนไม่รู้สึกอะไรเลยเขาไม่ได้ขยับตัวแม่แพะและลูกๆจึงรีบออกไปเมื่อหมาป่าตื่นและลุกขึ้นเขาปวดท้องมากเขาคิดว่าเขากินลูกแพะมากเกินไปเนื่องจากว่าท้องของเขาเต็มไปด้วยหินเขาจึงหิวน้ำมากเขาไปใกล้แม่น้ำเพื่อดื่มน้ำแต่ขณะที่เขากำลังเดินหินก็กระแทกกันและกันท้องฉันทั้งหนักและแน่นเหลือเกินยังกับว่าลูกแพะที่กินไปกลายร่างไปเป็นก้อนหินเขาอยากจะคุกเข่าและดื่มน้ำแต่ด้วยน้ำหนักอันมากมายของหินเขาสูญเสียการทรงตัวและตกลงไปในแม่น้ำช่วยด้วยช่วยด้วยข้าจมน้ำช่วยด้วยถึงจะตะโกนไปก็ไม่มีใครช่วยเขาทนน้ำหนักหินไม่ได้จึงดิ่งลงน้ำลึกไปช่วยด้วยเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นแม่แพะและลูกๆก็วิ่งมาที่แม่น้ำหมาป่าตายแล้ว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 เมื่อกุมมือกันพวกเขาก็เริ่มกระโดดเต้นไปมารอบๆตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม่แพะและลูกทั้ง7ของเธอก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข
ในกระท่อมหลังน้อยในป่า